สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันเกณฑ์ชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้พระเคราะห์3ดวงย้ายราศีได้แก่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์และดาวพุธซึ่งทั้ง3ดวงมีความสัมพันธ์กับเรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภผลประโยชน์หรือรายได้พิเศษโดยมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่หรือเรียกว่าพระเคราะห์โชคใหญ่โคจรตั้งรับเป็นมหาอุดมีกำลังสูงส่งที่สุดในรอบ12ปีที่ผ่านมาณจุดที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนแห่งโชคลาภยังต้านทานอิทธิพลร้ายจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์เป็นสัญลักษณ์ของโทษทุกข์ความลำบากยากแค้นต่างๆที่กำลังโคจรเล็งกับลัคนาได้เป็นอย่างดีนับเริ่มจากตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่6กรกฎาคมดาวศุกร์ซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินรายได้และสินทรัพย์เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระอีกทั้งยังเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จคือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนั่นเองได้โคจรเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะความปรารถนาอันใดที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสินทรัพย์มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าในเบื้องต้นจะพบเจอกับอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างเพราะดาวศุกร์ได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูโดยที่ดาวศุกร์โคจรกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีเทพเจ้าแห่งสติปัญญาและได้รับแรงเสริมจากพระเกตที่โคจรอยู่ในภพตรงกันข้ามชาวลัคนาราศีกันจึงจำเป็นจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการแสวงหาโชคลาภโดยเมื่อบังเกิดมีโชคลาภได้มาครอบครองแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัววัตถุหรือของมีค่าอันใดก็ตามควรจะจัดระบบระเบียบวางแผนบริหารจัดการให้ดีด้วยเพราะหลังจากวันที่6กรกฎาคมดาวศุกร์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศและไปเล็งกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริคืออุปสรรคปัญหาที่กำลังโคจรแข็งแกร่งเป็นเกษตราธิบดีจะมีส่วนบั่นทอนกำลังของดาวการเงินอย่างดาวศุกร์ได้เมื่อดาวศุกร์โคจรอ่อนแรงอยู่ในเรือนวินาศย่อมส่งผลเสียไปถึงเรือนสุภะด้วยนะครับที่มีดาวมฤตยูโคจรสถิตอยู่ณจุดนั้นร่วมกันกับดาวเจ้าเรือนมรณะอย่างดาวอังคารอุปสรรคแห่งความสำเร็จหรือความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์จะมาจากการที่ชาวลัคนาราศีกันได้ตั้งความหวังหรือมีความเชื่อมโยงพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นมากเกินไปเป็นสภาวะที่ดาวอังคารในฐานะที่เป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะหมายถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมหรือการโยงใหญ่กับเพื่อนฝูงร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์หรือความสำเร็จอันใดก็ตามมีส่วนจะพลิกผันทำให้เกิดความผิดหวังได้หลังจากวันที่6กรกฎาคมเป็นต้นไปจึงถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลักเป็นความสอดคล้องกันกับที่ดาวประจำตัวคือดาวพุธกำลังโคจรเป็นเกษตราธิบดีและกำลังต้านอิทธิพลร้ายจากพระราหูในเรือนอริซึ่งพระเคราะห์ทั้งคู่นี้ก็เป็นเกษตราธิบดีกันทั้งคู่นะครับถือว่ามีกำลังแรงและสามารถต้านทานซึ่งกันและกันได้ถึงอย่างไรก็ไม่ควรประมาทนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดหรือการติดต่อสื่อสารการเซ็นสัญญาการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารมีโอกาสผิดพลาดได้อยู่พระเคราะห์ลำดับต่อมาคือดาวอาทิตย์ครับที่ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่17กรกฎาคมได้โคจรอยู่กลางศีรษะของชาวลัคนาราศีกันเป็นเรือนกัมมะบ่งบอกและแสดงถึงความเจริญก้าวหน้าเป็นสัญลักษณ์ของดาวอาทิตย์ที่เป็นตัวแทนแห่งแสงสว่างกุมอยู่กับทั้งดาวประจำตัวและดาวเจ้าเรือนกัมมะซึ่งโคจรเป็นเกษตราธิบดีก็ให้คุณกับดวงชะตาจะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการใช้คำพูดการติดต่อสื่อสารการเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนการสานผลประโยชน์ระหว่างฝ่ายต่างๆหรือเป็นผู้เจรจาต่อรองให้ผลประโยชน์เกิดขึ้นกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ต้องเป็นงานที่ทำหมดไปเป็นชิ้นๆนะครับจึงจะเหมาะเพราะดาวพุธได้โคจรกุมอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศลักษณะงานส่วนใหญ่ก็เป็นไปเพื่อการแก้ไขปัญหาให้กับตนเองผู้อื่นหรือองค์กรเพราะดาวพุธกำลังโคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเจ้าเรือนอริคืออุปสรรคปัญหาส่วนสำหรับคนที่กำลังตกงานอยู่ในช่วงที่ดาวพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรได้ตำแหน่งที่ดีควรจะฉลาดในการใช้คำพูดเพื่อแสวงหาการงานหลังจากวันที่17กรกฎาคมเวลา 9:31 นาทีดาวอาทิตย์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีไปกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีในเรือนแห่งโชคลาภพระเคราะห์คู่นี้เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่มิตรและได้รับแรงเสริมจากพระเกตในภพตรงกันข้ามถือว่ามีโอกาสได้รับโชคลาภแบบฟุกๆส่วนสาเหตุหรือช่องทางแห่งโชคลาภในครั้งนี้จะได้มาจากบุตรหลานบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาสัตว์เลี้ยงของสะสมหรือผู้ที่อ่อนวัยกว่าในฐานะที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงเรือนลาภะ
การย้ายราศีของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้ยังได้กุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุคือเรื่องของบ้านเรือนอาคารที่อยู่อาศัยชาวลัคนาราศีกันก็ควรจะจัดชัยภูมิให้ได้รับแสงสว่างส่องเข้าถึงจนกระทั่งวันที่31กรกฎาคมดาวพุธที่เกือบทั้งเดือนโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีจะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภไปเสริมกำลังของดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสบดีที่โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับยิ่งจะทำให้มีการปรากฏแห่งโชคลาภรายได้พิเศษหรือผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆจากหน้าที่การงานหรือจากการใช้คำพูดปฏิภาณไหวพริบหรือการวางแผนของชาวลัคนาราศีกันส่วนเรื่องของความรักครับดาวบาปเคราะห์ใหญ่อย่างดาวเสาร์ยังคงโคจรเล็งกับลัคนาอยู่ในเรือนปัตตนิดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความรักความสมหวังความสุขก็ได้โคจรย้ายราศีตั้งแต่วันที่6กรกฎาคมเข้าสู่เรือนวินาศดาวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรักโดยตรงก็คือดาวพฤหัสบดีถึงแม้ว่าจะโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนแห่งผลประโยชน์หรือโชคลาภอันใดก็ตามแต่ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์อยู่พอสมควรก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องรักษาความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ให้ดีด้วยสาเหตุส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของเงินทองรายรับรายจ่ายภายในครอบครัวส่วนสำหรับคนที่กำลังโสดไร้คู่นะครับก็ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่จะเริ่มต้นคบหากับใครเป็นจริงเป็นจังส่วนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับเมื่อดาวศุกร์และพระราหูโคจรอยู่ในเรือนทุสถานะก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคผิวหนังภูมิแพ้ผื่นคันอาการเวียนศีรษะเกี่ยวกับเรื่องของความดันถ้าเกิดว่าใครมีเป็นโรคประจำตัวนะครับการไปยังสถานที่ใดๆในช่วงมืดค่ำหรือการเข้าไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขยังถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามอยู่ส่วนสำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับก็สามารถติดต่อทางอาจารย์ดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวโคจรในจุดที่ดีคือเป็นเกษตราธิบดีและเมื่อย้ายราศีแล้วก็เข้าสู่เรือนลาภะคือโชคลาภนอกจากนี้ยังเป็นตัวต้านทานอิทธิพลร้ายจากพระราหูที่โคจรอยู่ในเรือนอริได้อีกด้วยนะครับและก็ยังย้ายราศีไปกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีไปเสริมกำลังแห่งอานิสงส์ผลบุญที่จะคอยส่งผลให้เกิดโชคเกิดลาภขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้การทำบุญสร้างกุศลอาจารย์ก็เน้นไปที่หมวดของดาวประจำตัวนี้เองได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน17รูปซึ่งเป็นกำลังของดาวพุธหรือพระพุธในทางโหราศาสตร์ไทยหรือใช้เงินจำนวน17บาทหรือ17หารลงตัวเช่น17บาท34บาท170บาทอันนี้ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสื่อธรรมะเช่นการพิมพ์หนังสือสวดมนต์หรือการเป็นตัวกลางเป็นสะพานบุญในการบอกบุญให้กับคนรอบข้างหรือเอ่ยคำอนุโมทนาบุญเมื่อเราได้ทราบว่าใครได้สร้างบุญสร้างกุศลที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรการดำรงตนอยู่ในปิยวาจาการพูดในสิ่งที่ควรพูดหรือไม่ควรพูดในสิ่งที่ควรละเว้นตามกำลังสติแห่งดาวพฤหัสบดีที่โคจรกุมอยู่กับดาวพุธการได้เป็นสื่อกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางอุ้มบาตรซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับดาวพุธในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดทั้งมวลที่แนะนำไปแล้วนี้นะครับให้เลือกทำเอาตามความพร้อมหรือจริตของแต่ละคนหรือทำหลายๆอย่างพร้อมกันก็ได้เมื่อได้ทำแล้วก็ให้ตั้งจิตตั้งใจแล้วลึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่อยู่ในตัวอยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราอีกไม่ช้าทั้งที่ยังมีสัญญาและหมดสัญญาต่อกันไปคือยังจำกันได้หรือลืมเลือนกันไปแล้วเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านนับเริ่มแต่บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเป็นต้นแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานในท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปคำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องของอาจารย์นกรไว้กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์สำหรับคนทั้ง12ราศีในช่วงต่างๆแบบนี้คุณงามความดีอันใดที่ทุกท่านได้สร้างไว้ดีแล้วจงมาส่งผลให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จ
ในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ